ดีค่ะทุกคนวันนี้น้ำหวานจะไปงานแต่งของเพื่อนนะคะคอนเซ็ปต์ก็คือแต่งหน้ายังไงก็ได้ให้ดูเรียบร้อยลุคไปงานวันนี้แต่งตามได้ง่ายมากเลยนะคะไปดูกันเลยค่ะก็จะสเปรย์ผิวด้วยอเวนก่อนนะคะเป็นสเปรย์น้ำแร่นะไพรเมอร์ Primer นะคะน้องหวานใช้ Benefit The Pore Professional นะคะน้องหวานจะลงไพรเมอร์ตาด้วยนะคะจะใช้ Too Faced Shadow Insurance นะคะแล้วน้องหวานก็จะลงบริเวณหน้าแก้มด้วยนะคะที่มีรูขุมขนกว้างเนาะรอให้เขาเซตตัวสักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วน้องหวานจะใช้รองพื้นนะคะน้องหวานใช้ Laura Mercier นะคะเป็นรุ่น Candy Glow Soft Luminous Foundation น้องหวานจะใช้สีซันแทนก่อนนะคะคอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะน้องหวานใช้ NARS Radiant Creamy Concealer สี Medium to Ginger ค่ะปิดรอยนะคะน้องหวานใช้คอนซีลเลอร์ของ MAC เป็น Studio Finish Concealer นะคะมาเป็นถาดแบบนี้เลยแป้งฝุ่นนะคะน้องหวานใช้ Laura Mercier นะคะ Translucent Powder แล้วน้องหวานจะเน้นบริเวณ T-Zone นะคะด้วยแป้งรองพื้นนะคะ L'Oreal Paris True Matte Even Perfecting Powder Foundation SPF 32นะคะสี Gold Beigeเดี๋ยวน้องหวานจะมาทาปากก่อนนะคะเพราะว่าวันนี้อยากจะให้ปากเด่นก่อนนะคะจะได้รู้ว่าสีที่ควรจะลงตากับแก้มเป็นประมาณไหนเนาะน้องหวานจะปรับสีปากด้วย Miss Teen Juke Color Rich ตัวนี้ก่อนนะคะลิปสติกวันนี้นะคะน้องหวานเลือกเป็นสีอ่อนๆนะคะเป็น Wet n Wild สี Bare It All นะคะมาต่อที่ตากันเลยค่ะพาเลตตานะคะน้องหวานใช้ CA Cosmetic นะคะน้องหวานเคยรีวิวไปแล้วนะคะไปหาดูกันได้เลยน้องหวานว่ากล้องวันนี้มันโฟกัสแสงแปลกๆนะคะมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็สว่างเนาะอันนี้ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะน้องหวานคิดว่าน้องหวานจะเติมอายแชโดว์ชิดขอบตานะคะให้เป็นสีเข้มขึ้นมานิดนึงเนาะจะได้เห็นตาชัดๆนะคะก็จะใช้พาเลตตาที่ชอบมากนะคะ Urban Decay Naked Ultimate Basics นะคะกรีดตานะคะน้องหวานใช้ For You To The Killer Waterproof Liquid Liner นะคะเส้นวอเตอร์ไลน์ด้านในนะคะน้องหวานใช้ Gigi Hadid Maybelline New York เนาะเจลอายไลเนอร์สี Black นะคะด้านล่างน้องหวานใช้เจลอายไลเนอร์ตัวเดิมนะคะแต่ว่าเป็นสีเบจของ Gigi Hadid นะดัดขนตานะคะน้องหวานใช้ที่ดัดขนตาซื้อมา50บาทจากร้านทุกอย่าง20แต่ทำไมขาย50เนาะชอบมากเลยนะคะใช้ง่ายดีปัดขนตาใช้มาสคาร่าของ Maybelline Lash Sensational นะคะเขียนคิ้วนะคะน้องหวานใช้ Brow With By น้องชัดสี Natural Brow นะคะแล้วก็จะใช้พาเลตแบบฟูดของเคทโตเกียวนะคะจากนั้นนะคะน้องหวานก็จะใช้มาสคาร่าตัวเดิมนะคะปัดขนคิ้วให้มันตั้งขึ้นนะคะขั้นตอนนี้เขาจะเลอะนิดนึงนะคะก็จะต้องเก็บรายละเอียดข้างบนนะคะที่เขาเลอะออกเกือบเสร็จแล้วนะคะเรามาปัดแก้มกันเลยดีกว่าน้ำหวานใช้สลีกนะคะสี Pixel Pink ค่ะขั้นตอนสุดท้ายนะคะน้ำหวานใช้ Katy Doll นะคะในการจะปัดไฮไลท์นะคะใช้สีตรงกลางนะคะ
เสร็จแล้วนะคะนี่ลุคเรียบร้อยแบบนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากเลยที่ติดตามเนาะแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยกันกด subscribe YouTube ช่องนี้นะคะยังไงอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของน้ำหวานแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะถ้าคิดถึงกันนะคะก็ follow IG แล้วก็ Facebook ของน้ำหวานได้นะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย